What are compound adjectives? Hi guys, this is Gi. Welcome back to my channel. Today I'm going to talk about compound adjectives. Have you heard of adjectives first of all, and have you heard of compound adjectives? เคยได้ยินถึง adjectives ใช่ไหมคะแต่เคยได้ยินถึง compound adjectives หรือเปล่าคะ adjectives ปกติเนี่ยมันจะเอาไว้ขยายคำนามเนาะเช่นคำว่า beautiful tall small big คำพวกนี้เป็น adjective ที่เป็นตัวมันเองเลยใช่ไหมคะเป็นคำเดียวที่เราเอามาใส่กับประโยคต่างๆนะคะแต่วันนี้กี่จะพูดถึง adjective ที่มันยาวขึ้นเนาะ I'm going to talk about longer adjectives and sometimes they are not original adjectives but they are made adjectives that's right they are compound adjectives เป็น adjective ที่สร้างขึ้นมานะคะจะไม่ใช่แบบ original แบบ original เนี่ยกี่ก็พูดไปแล้วเนาะพวกคำว่า beautiful big small tiny อะไรพวกนี้นะคะแต่ตัวที่สร้างขึ้นมาเป็นยังไงกี่แบ่งออกมาเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ the first group adjective noun and then you plus ed แปลกไหมมี adjective ข้างหน้ามีคำนามแล้วเอาคำนามเนี่ยมาเติม ed ป้าติโถคิดบ่ออกเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ this word cool headed คำว่า cool เป็น adjective คำว่า head เป็นคำนามแปลว่าหัวแล้วก็ ed เติมเข้าไปค่ะ cool headed ก็คือเป็นคนใจเย็นนั่นเองนะคะ he's cool headedใช้เหมือน adjective ทั่วไปเลยนะคะเช่นเราบอกว่า he's tall เขาสูงใช้ tall กับ verb to be ใช่ไหมคะเราก็พูดว่า he's cool headed เขาเป็นคนใจเย็น and how about this one gray haired gray สีเทานะคะเป็น adjective hair ผมใช่ไหมเป็นคำนามค่ะแล้วเติม ed เข้าไปนะคะออกเสียงดข้างหลังเนี่ย gray haired for example I saw a gray haired man walking out the doorนะคะฉันเห็นนะผู้ชายคนที่ผมสีเทานะคะเดินออกมาจากประตูนะคะเราเอาไปขยายผู้ชายนะคะ a gray haired man นั่นเองค่ะ and kindhearted kind adjective heart noun and เติม ed เข้าไปค่ะ ออกเสียงนะคะ ed นะคะ kindhearted แปลว่าหัวใจจิตใจดีคล้ายๆคำว่า kind นั่นแหละนะคะ he is kindhearted how about this one open-minded เป็น adjective ขยายคนที่มีความคิดเปิดรับนะคะเป็นคนเปิดใจนั่นเองนะคะเช่นประโยคบอกว่า Sarah is an open-minded friend I can tell her about my ideas Sarah is an open-minded friend นะคะซาร่าเป็นเพื่อนที่เปิดใจเปิดกว้างนะคะดังนั้นรับฟังทุกสิ่งที่ฉันจะพูดถึงไอเดียความคิดของฉันได้เลยเนาะ open-minded อันนี้เป็นประเภทแรกนะคะ adjective คำนามและเติม ed the second group is you put adverb and past participle เนี่ยเป็น adverb บวกกับ verb ช่อง3บ้านเราเรียก verb ช่อง3นะคะ for example welldressedเพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าตรงนี้มันมีไฮเฟนด้วยใช่แล้วก็บางคำที่ผ่านมาก็มีไฮเฟนด้วยไฮเฟนคือขีดเล็กๆตรงกลางนะคะบางครั้งมีไฮเฟนบางครั้งไม่มีไฮเฟนให้เราสังเกตเวลาที่เราต้องเขียนนะคะแต่เวลาพูดเนี่ยไม่ต้องกังวลก็พูดไปตามนี้เลยนะคะทีนี้ตัวนี้ well dressed yes it means that you dress well แต่งตัวดีนะคะแต่เอาไปเป็น adjective นะคะเช่น for example this man is a well-dressed person this man is a well-dressed person ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวดีเห็นไหมขยายคำว่า person นั่นเองค่ะต่อไป widely respected or highly respected คำว่า widely ก็เป็น adverb นะคะ highly ก็เป็น adverb ใช่ไหมคะแต่ว่า widely แปลว่าอย่างกว้างขวางนะคะ highly แปลว่าอย่างสูงมีเยอะมากนะคะดังนั้นตัวนี้บอกว่าเป็นที่เคารพนะอย่างกว้างขวางหรือว่าอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ for example he's a widely respected professorนะคะเป็น professor หรือศาสตราจารย์หรือว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะที่ได้รับการเคารพอย่างกว้างขวางนั่นเองค่ะขยายคำว่า professor ต่อไปตัวนี้น่าจะคุ้นค่ะคำว่า well known นะคะ well known well เป็น adverb
known เป็น verb ช่อง3ใช่ไหมคะแปลว่ารู้จักกันดีแล้วมีคำตรงข้ามด้วยนะ little known ก็แปลว่าไม่ค่อยรู้จักนะคะไม่ค่อยรู้จัก Though she belongs to a family of a superstar she's actually little known ตัวเขาเองเป็นคนในครอบครัวของซูเปอร์สตาร์คนดังนะคะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักเขานะแบบนี้ adjective เนี่ยใช้กับ verb to be ได้เนาะต่อไป how about well educated นะคะ adverb บวก verb ช่อง3เนาะก็หมายถึงมีการศึกษาที่ดีนั่นเองค่ะ and the last group 3 อันนี้แบบมีหลายอย่างสิ่งบวกกันนะคะแล้วก็ทำตัวทั้งหมดเป็น adjective ค่ะอาจจะเป็น adjective adverb หรือว่าคำนามก็ได้นะคะที่อยู่ข้างหน้าแล้วข้างหลังเนี่ยจะต่างกับกรุ๊ป1กับกรุ๊ป2ตรงที่ว่ามันจะเป็น ing นั่นเองค่ะ good looking คำว่า good adjective ตามด้วยข้างหลังเป็น verb ing นะคะ good looking แปลว่าดูดีhe's good looking นะคะเขาดูดีมากเลยนะ and long suffering นะคะ long เป็น adjective ใช่ไหมแล้วก็ suffering เป็น verb ing นะคะตัวนี้ก็เหมือนกันแปลว่าทนทุกข์ทรมานอย่างยาวนานนะคะ for example it was a long suffering journey เป็นการท่องเที่ยวเดินทางที่แบบฉันทรมานมากนะคะ adjective ตัวนี้ขยายคำว่า journey นั่นเองค่ะ how about fast talking fast เป็น adverb นะคะขยายคำว่า talk ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็น ing นะคะเพื่อทำตัวเป็น adjective เนาะทั้งหมดเนี้ยจะทำตัวเป็น adjective ใช่ไหมดังนั้นเราใช้ตัวเนี้ยขยายนะคะขยายบุคคลก็ได้เนาะ He's a fast talking friend I couldn't catch every word he said เป็นเพื่อนที่แบบพูดเร็วมากฉันฟังไม่ได้ทุกคำนะเธอฉันบอกไว้ก่อนนะคะ He's a fast talking friend ขยายคำว่า friend นั่นเองหวังว่าคลิปนี้จะไม่ยากเกินไปนะคะทุกคนมีคำศัพท์เยอะมากเลยเนาะแต่กี่แบ่งเป็นประเภทมาให้นะคะเป็น3ประเภทที่ทำตัวเป็น adjective โดยถูกสร้างขึ้นมาเนาะดังนั้นถ้าใครอยากจะทบทวนหรือจดไว้ดีมากและใครคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะขอคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1แชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กี่ด้วยเนาะ Thank you so much for watching and I will see you again in my next episode. Bye